อไม่บริกรรมเราก็ปล่อยให้กิเลสจูงจมูกทั้งวันทั้งคืนไม่เอากลับมามีสติอะไรหรอกหลวงพ่อก็เคยทำอย่างนั้นมาพอจะทำเฉพาะตอนนั่งหลับตาบริกรรมกับเดินจงกรมเนี่ยถ้าไม่ได้นั่งหลับตาไม่เดินจงกรมก็ปล่อยแบบธรรมชาตินะคือจะกิเลสจะจูงไปไหนก็ไปทั้งนี้ไงนะแล้วค่อยมานั่งหลับตาอีกทีนึงเมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับนั่นแหละพอเราทำสมาธิตอนช่วงตื่นนอนก็ตอนจนตีสี่ตีห้าเสร็จแล้วมาทำงานก็ทำที่ทำงานตอนพักกลางวันกลับบ้านก็ไปทำที่เหลือก็ทิ้งหมดเลยไม่ได้ต่อเนื่องไม่ได้เลยนั่นแหละก็เหมือนเราเดินทีมันก็เหมือนเราเดินนั่นแหละเราเดินไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่ถึงง่ายจุดหมายปลายทางก็กินข้าวเหมือนกันกินวันละคำ2 คำด้วยชั่วโมงนึงคิดได้ค่อยมากินอีกคำนึงมาแล้วเมื่อไหร่จะอิ่มก็เหมือนกันมันต้องทำให้ต่อเนื่องเดินก็ต้องเดินให้ต่อเนื่องมันถึงจะถึงจุดหมายปลายทางไวกินข้าวก็ต้องกินให้ต่อเนื่องจนมันอิ่มเพราะมันไม่มีสติมันขาดสติมันสติอันเดียวคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ที่สติอันเดียวมันยากตรงไหนมันเผลอไปก็แล้วก็กลับมารู้สึกตัวมันไม่ได้ยากทำได้ทั้งวันโดยไม่ต้องนั่งหลับตานี่เราคอยแต่นั่งหลับตาเขาเรียกว่าภาวนาถ้าไม่หลับตาก็ไม่ภาวนาปล่อยให้กิเลสจูงจมูกไปแล้วเมื่อไหร่จะเป็นอิสระจากเขาได้การเกิดตายก็ยืดยาวอยู่เหมือนเดิมมันไม่สั้นเข้ามาแบบนี้ผมยังสงสัยแต่แล้วผมก็สงสัยจิตอิสระมันเป็นยังไงทำไมหลวงพ่อบอกจิตอิสระถ้าผมไม่ได้หลวงพ่อวันนั้นผมว่ายังทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ก็ยังงงอยู่ทำไมผู้รู้ไม่ใช่เราไม่ใช่ผู้รู้จิตอิสระเป็นไงเอาไปเองกับตัวเองอ๋อเป็นแบบนี้เองเหมือนกันมันไม่เหลือวิสัยถ้าเราตั้งใจทำให้ต่อเนื่องนะมันไม่เหลือวิสัยเพราะมันทำทั้งวันเลยมันได้ทำทั้งวันวิธีนี้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องนั่งหลับตามันทำงานอะไรอยู่แล้วก็ทำได้ในงานในกิจวัตรประจำวันของเรางานประจำที่เราทำอยู่นั่นมาเป็นเครื่องฝึกสติผมมาสังเกตดูว่าตอนที่ผมได้เนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ส่งจิตออกไปหาใครเลยไม่ได้ไปคิดอะไรเลยคิดอยู่กับผู้รู้กับไม่ใช่ผู้รู้ทำไมอยู่ตัวข้างในตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าดูตัวเองดูตัวเองอยู่ตลอด4 วันเนี่ยผมมองนั่งเราไม่ได้ส่งออกไปหาใครไม่ได้คิดเลยได้เวลาก็ทำงานตามเวลาป๊อปแบบนั้นไปปุ๊บมันก็อยู่แค่ผู้รู้กับไม่ใช่ผู้รู้ทำไมไม่ใช่เราอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ดูอยู่ข้างในกำลังอกคนส่วนมากมันไม่ได้ดูตัวเองครับมันพอออกนอกแล้วมันจะไปเห็นคนอื่นเห็นคนอื่นแล้วก็เกิดความชอบเกิดความไม่ชอบเกิดความถูกใจไม่ถูกใจเกิดความพอใจไม่พอใจเกิดความโกรธความเกลียดความรักความชังขึ้นมาเพราะมันออกนอกถ้าดูตัวเองนะมันดูกายเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปเห็นตัวต้นตอของมันที่มันทำให้ไปโกรธไปเกลียดไปรักไปชังในตัวนั้นดูข้างเนี่ยเห็นมันเคลื่อนไหวไปมายืนเดินนั่งนอนทำนู่นทำนี่กันเนี่ยดูตัวเองเดินก็ดูตัวเองนั่งก็ดูตัวเองนอนก็ดูตัวเองกินข้าวอาบน้ำอยู่เห็นตัวเองอยู่ทั้งวันเนี่ยแล้วต่อไปนะมันจะไปเข้าไปหาต้นตอของมันตัวที่มันชักใจอยู่ข้างหลังมันจะไปเห็นความคิดก่อนนั่นแหละมันจะเนี่ยฝึกสติไปเนี่ยมันจะไปเห็นความคิดแล้วความคิดพอเห็นความคิดปุ๊บความคิดมันก็จะหยุดเพราะว่ามันมีตัวนึงเข้าไปเห็นความคิดถ้าสติทันมันไปคิดต่อไม่ได้ครับก็หยุดที่มันไปคิดต่อได้เพราะเราไม่มีสติเอาสตินี่แหละไปฝึกไปเรื่อยๆแล้วสะสมจนเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นอย่างที่ว่านะมันเป็นสมาธิแล้วจิตตั้งมั่นแล้วมันจะทางความคิดเองนั่นแหละต้นตอที่ตัวที่คอยชักใยอยู่ข้างหลังนั่นคือตัวทั้งนั้นน่ะไม่วางคิดเดี๋ยวให้คิดนู่นเดี๋ยวให้คิดนี่เดี๋ยวไปชอบคนนู้นเดี๋ยวไม่ชอบคนนี้เดี๋ยวว่าคนนั้นดีเดี๋ยวว่าคนนี้ไม่ดีนั่นมันกันเนี่ยมันเราไม่ทันมันเราคิดตลอดคิดทุกวันนั่นแหละทีนี้พอเราไปกับมันก็ทำให้เราทุกข์แต่ถ้าเรารู้ทันไม่ไปกับมันไปคิดมารู้ทันก็ดับก็ไม่ทุกข์ละสติเราทันเนี่ยถ้าเรานั่งหลับตาบริกรรมเนี่ยมันไม่ทันแบบนี้หรอกมันไม่ทันก็แล้วกันเพราะมันไม่มีสติแบบนี้มันไม่รู้สึกตัวอย่างนี้แต่การบางทีมันสงบแล้วมันดิ่งมันนั่นแหละมันก็จะเหมือนทีนี้ก็พอใจอยู่แค่นั้นครับพอใจอยู่แค่นั้นจะได้อยู่ปีก็จะเอาอยู่งั้นไม่ไปทำต่อเป็นพิจารณาใจหรืออย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าก็ไม่ไปทำอันนี้แต่ความสงบก็จะอยู่แค่นั้นจนตายแต่ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ต้องไปพิจารณากายอะไรรู้สึกตัวจนมันเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นแล้วมันจะทันเองความคิดมันทุกข์มาจากความคิดนี่แหละที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้นะถ้าเราไม่ไปกับความคิดมันก็ไม่ทุกข์จริงๆความคิดมันไม่ได้ทำให้ใครทุกข์เขาเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้นเองความคิดนะแต่เราเข้ายึดความทุกข์เราไปหลงเป็นเข้าคิดกับเขา
เราเข้าไปหลงว่าความคิดกับเราเป็นอันเดียวกันเพราะทำไมเราถึงหลงเพราะเรายังไม่มีสติเราเลยไม่รู้ตามความเป็นจริงความเป็นจริงของเขาเป็นธรรมชาติของเขาหมดทุกสิ่งอย่างเนี่ยความคิดก็เป็นเนี่ยสังขารใช่ไหมการปรุงแต่งมันก็เป็นธรรมชาติรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็เป็นธรรมชาติของเขาอยู่ในขันธ์ห้าก็ทำงานตามหน้าที่เขาถ้าไม่มีใครไปหลงเขาก็คิดอยู่เหมือนเดิมนะแต่นี่เราหลงเนี่ยก็ว่าความคิดเป็นเราเป็นความคิดเป็นอันเดียวกันเพราะเราแยกไม่ออกเพราะสติเรายังไม่มีเพราะเราไปกับความคิดทั้งวันมันเลยไม่มีสติเราเลยวิ่งตามพ้นกิเลสไปจนตายพามาเกิดมาตายอยู่ไม่จบไม่สิ้นเพราะเราวิ่งตามพ้นกิเลสมันไปเราไม่เห็นมันไปตอนมันไปมันไปคิดเห็นมันไหมมันไปชอบคนนู้นมันไม่ชอบคนนี้เห็นมันไหมมีแต่ไปเป็นกับมันเพราะอะไรถึงเป็นงั้นเพราะเราไม่มีสติเนี่ยสติเป็นยอดแห่งธรรมเนี่ยเขียนไว้นั่นเห็นไหมนั่นดูนั่นแหละเป็นสติเป็นยอดแห่งธรรมนี่เราไม่มีสติเราจะไปเอาแต่เน้นเอาแต่ความสงบบริกรรมเพื่อจะให้มันสงบไม่อยากจะให้มันคิดพอคิดก็เป็นทุกข์ขึ้นมาทันทีแต่นี่เราไม่ได้ห้ามความคิดมันคิดมาแล้วเอามารู้สึกตัวคิดไปอีกเอามารู้สึกตัวอีกคิดทั้งวันเอามารู้สึกตัวทั้งวันทำให้มันต่อเนื่องอย่างนี้ตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับมันจะไปไหนกิเลสมันจะเก่งขนาดไหนมันจะสู้สติปัญญาได้หรือเปล่าแต่นี่เราไม่ได้ทำขนาดนั้นเขาจูงจมูกไปไหนแล้วก็ไปเพราะความคิดกับเราเป็นอันเดียวกันเดี๋ยวมันให้โกรธก็ไปกับมันอีกเพราะความโกรธกับเราก็เป็นอันเดียวกันมันแยกไม่ออกเพราะเรายังไม่มีสติเราเป็นเน้นบริกรรมจะให้มันสงบอย่างเดียวนะมันถึงไม่มีสติแบบนี้อันนี้มันมีสติความระลึกได้มีสัมปชัญญะความรู้ตัวไปด้วยกันมีสติมากๆก็เป็นสัมปชัญญะนั่นแหละเวลาน้องๆทำงานเนี้ยต้องให้มีสติอยู่กับก็อยู่กับงานที่เราทำงานในกิจวัตรประจำวันของเราทำอะไรล่ะเราจะพิมพ์กดหน้าจออย่างนี้เราก็มีสติอยู่จดจ่ออยู่ตรงนี้มันแวบไปก็มากลับมาอยู่กับหน้าจอแบบนี้กดตัวไหนก็รู้อยู่เนี่ยมันแวบไปอีกเอามารู้อยู่เนี่ยทำได้ทั้งวันเราจะหยิบจะจับอะไรก็แล้วแต่ละมีสติอยู่กับการหยิบการจับเนี่ยมันทำได้ทั้งวันจะกินข้าวอาบน้ำอยู่มันก็ทำได้หมดเนี่ยมันทำให้มันได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับเอาทำขนาดนี้เอากิเลสหนาขนาดไหนมันก็ทะลุไปได้หมดมันสู้สติสมาธิปัญญาไม่ได้หรอกกิเลสอันนี้เราไม่ทำขนาดนั้นทำนิดๆหน่อยๆก็พอมันไม่สงบก็ท้อใจแล้วเพราะเราจะเป็นเน้นบริกรรมแต่ให้มันสงบอย่างเดียวเราไม่มาเน้นเอาสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวแบบนี้ไปกดมันไว้ไปกดไม่ให้มันคิดเท่านั้นเองก็เหมือนเรากดลูกฟุตบอลลงในน้ำเนี่ยแหละมันก็เด้งดึงขึ้นมาใส่เฉยปลายคางเรานี่มันไม่อยู่ให้เราเผลออะไรมันก็เด้งดึงขึ้นมาใส่คางเราเหมือนเดิมมาแหละอันนี้เราไม่ต้องไปกดไปข่มอะไรมันไว้เลยเนี่ยมันไว้ให้มันคิดมาไปเนี่ยเอามารู้สึกตัวเนี่ยมันจะไม่ทุกข์เลยถ้าเราทำสบายแบบนี้มันจะไม่ทุกข์เราไม่ต้องไปหงุดหงิดพอมันเผลอไปไม่ต้องไปหงุดหงิดมันเผลอไปก็เอามารู้สึกตัวเนี่ยเราทำงานได้อะไรในกิจวัตรประจำวันนะเอางานที่เราทำนั่นแหละมาเป็นเครื่องฝึกสติมันเผลอไปเอามารู้สึกตัวอยู่กับงานที่เราทำอะไรกันอยู่รู้อยู่กับงานที่ทำเนี่ยทำอย่างนี้ตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอะไรก็แล้วแต่มันทำได้ตลอดเนี่ยมันไม่ได้ต้องนั่งหลับตานะไม่ต้องนั่งหลับตาเพราะส่วนมากเนี่ยมันไม่รู้มันก็จะคอยแก้ตัวให้กิเลสอยู่เลยว่าทำงานไม่มีเวลาภาวนายุ่งทั้งวันเลยไม่ได้ภาวนามันก็เวลาทำงานนั่นแหละเอามาภาวนาเนี่ยอยู่กับสติอยู่กับงานที่ทำเนี่ยการทำงานอยู่นี่เท่ากับเป็นการภาวนาไปในตัวเป็นการภาวนาอยู่ในตัวนั่นแหละเอางานที่เราทำมาเป็นเครื่องฝึกสติให้สติอยู่กับเนี่ยกับกายของเราที่ไปจับนู่นจับนี่มันมีสติรู้อยู่กับกายไงมันก็ไปเอามารู้ตัวอยู่เนี่ยทำอย่างนี้มันได้ภาวนาทั้งวันไม่มีข้ออ้างนะนี่คอยแต่จะเป็นคอยจะไปแก้ต่างจะให้กิเลสคอยจะเป็นทนายแก้ต่างให้มันไม่ว่าไม่มีเวลาภาวนาอย่างนั้นนี้ไปถ้ามันเข้าใจวิธีทำมันมีเวลาทั้งวันนั่นแหละจะภาวนาหรือเปล่านั่นเองอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ยังว่าไว้ว่าเอาเวลาภาวนาไม่มีแต่เวลาหายใจทำไมมีเวลาเจ็บเวลาป่วยทำไมไม่มีเวลาตายทำไมมีเวลาจะทำความดีให้ตัวเองเพื่อจะให้เหนือกิเลสทำไมไม่มีเวลาภาวนาแล้วเวลาที่กิเลสจูงจมูกไปทำไมมีเวลาให้มันจูงจมูกไปทั้งวันได้
นะมันเราโง่หรือเราฉลาดนะเราไปแก้ต่างให้มันหมดกิเลสเนี่ยมันไม่ต้องจ้างทนายเพราะเราเป็นคอยแก้ต่างให้มันคอยแก้ตัวให้มันไปอยู่ตลอดเป็นไหมล่ะมันทำได้ตลอดเวลามันอยู่ที่เราไม่รู้วิธีเท่านั้นเองเพราะเราไปเน้นจะบริกรรมหลับตาให้มันสงบแล้วก็ทำเฉพาะเวลาหลับตาน่ะเวลาไม่หลับตาก็ไม่ภาวนาก็ไม่ทำอีกก็ปล่อยให้กิเลสจูงจมูกไปอีกแต่ถ้าทำอย่างนี้กิเลสมันจูงจมูกไปได้เพราะมีสติอยู่กับตัวตลอดตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับมันเผลอไปก็เอากลับมามันไม่ถึงให้มันรู้ไปเดินอยู่ตลอดไม่หยุดเดินเนี่ยเอาให้มันรู้ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางให้มันรู้ไปอันนี้เราไม่ทำขนาดนั้นกูขยันเมื่อไรกิเลสให้อนุญาตให้ทำเราค่อยทำทีนึงหลับตากับกิเลสกับจูงจมูกไปคิดอดีตอนาคตเหมือนเดิมมันไม่ทำแบบนี้แต่ถ้าทำแบบนี้มันใช้เวลาไม่นานแล้วก็มัน7 วัน 7 เดือน 7 ปีก็พุทธเจ้าก็รับรองไว้หมดแล้วใช่ไหมล่ะสติปัฏฐานสี่มีสติไปในกายเนี่ยท่านรับรองไว้แล้วอย่างต่ำพระอนาคามีอย่างนั้นกับพระอรหันต์ท่านให้แค่นี้นะไม่ท่านไม่ได้ว่าจะได้พระโสดาสกิทาคาท่านไม่ว่าเนี่ยถ้ามีสติไปในกายอย่างนี้เนี่ยท่านรับรองไว้หมดแล้วพุทธเจ้าแต่เราไม่ทำเราไม่ทำเราก็คนมีแต่จะนั่งหลับตาแล้วก็บริกรรมเท่านั้นเองแล้วมันจะไปทันกิเลสได้ยังไงเพราะมันไม่มีสติมันไม่มีความรู้สึกตัวอย่างนี้เนี่ยหลวงพ่อก็บริกรรมมาไม่รู้กี่ปีนะทั้งหายใจเข้าพุทออกโททั้งบริกรรมพุทโธสารพัดมันก็ลงก็รวมให้อยู่ตลอดนั่นแหละแต่ว่ากิเลสก็ยังเต็มหัวใจอยู่มันไม่ได้เอาไปพิจารณากายอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าไปทำเหมือนกันลองทำอยู่แต่มันพอมันไม่เป็นให้ก็กลับมาบริกรรมเหมือนกันเดิมก็ไปติดความสงบอยู่เงี้ยแหละ10 ปี 20 ปีก็ติดอยู่อย่างนี้นะแต่ถ้าทำวิธีรู้สึกตัวจะไม่ติดความสงบเพราะมันจะไม่สงบแบบเรานั่งหลับตารวมบูบแบบนี้เพราะมันเท่าเราได้ภาวนาทั้งวันใช่ไหมฮะเพราะว่าไอ้ภาวนาตามรูปแบบก็ทำไปแต่พอออกจากนอกรูปแบบแล้วเราก็ต้องมารู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาเท่ากับเราได้ภาวนาตั้งแต่ภาวนาทั้งวันเลยอ่ะจนกว่าเราจะเข้านอนมันไม่ชอบจะต้องไปนั่งแต่คอยนั่งหลับตาค่อยว่าภาวนาเนี่ยมันต้องทำให้ได้ขนาดนี้แล้วมันจะอยู่ได้แล้วกิเลสเนี่ยทำแล้วก็ต้องเหนือมันจนได้แต่ถ้ามันในเมื่อสติสมาธิปัญญามันรวมพลไปแล้วเนี่ยมันก็เหนือกิเลสได้หมดนะสัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาท่านก็บอกแล้วอินทรีย์5พละ5ถ้าได้รวมพลกันแล้วเนี่ยกิเลสจะหนาขนาดไหนก็ทะลุได้หมดเลยแต่เราไม่มีนะศรัทธามันมีศรัทธาแล้วความภาคความเพียรมันมีเองความวิริยะความภาคเพียรมันมีเองถ้าเรามีความศรัทธาแล้วสติเนี่ยแล้วก็ฝึกของเราอยู่เรื่อยเนี่ยมีสติแล้วมันก็เป็นสมาธิจิตตั้งมั่นมันก็ทันความคิดมันก็เป็นปัญญาเห็นการเกิดดับใช่ไหมแล้วก็จะเห็นต่อไปมันก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่เราต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าดูตัวเองอยู่ตลอดเวลาต่อไปมันก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่เราต่อไปเราเห็นมันทุกวันดูทุกวันเนี่ยเอาไปมามันไม่ใช่เราเลยนี่แต่ก่อนแล้วว่ามันเป็นเราเพราะเราไปหลงเพราะเราไม่มีสติเนี่ยมันเลยหลงนี่พอเราดูไปดูมาดูเอามาแล้วมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่เรามันไม่มีอะไรเป็นเราก็ผมว่าต้องให้เขาเห็นความคิดตัวเองก่อนพอเห็นความคิดมันจะได้รู้ว่าอ๋อความคิดไม่ใช่เราความคิดมันก็พาเราไปอีกไม่ความคิดกับเรามันจะไปเห็นตรงนี้แล้วมันก็จะค่อยๆมันก็จะไปตามสเต็ปเนี่ยแหละถ้ามีสติรู้สึกตัวแล้วจนสะสมกำลังของสติไปแล้วมันเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นนั่นแหละมันถึงจะทันความคิดเห็นมันคิดเห็นมันคิดเห็นกายมันเดินเห็นกายมันทำนู่นทำนี่เนี่ยเขาเรียกว่าแยกกายแยกจิตแยกรูปแยกนามมันไม่เนี่ยจะเห็นว่ากายมันอันนึงจิตมันอันนึงเนี่ยมันถึงจะต้องเห็นอย่างนี้นะถ้าจะฝึกสติไว้มันจะเห็นแบบนี้แหละถ้าทำไปนะแต่ถ้าจะนั่งหลับตาบริกรรมนั้นไม่มีโอกาสที่จะเห็นอย่างนี้บอกไม่มีเห็นนั่งหลับตาบริกรรมก็จะเห็นนิมิตนะครับนั่นแหละเห็นนิมิตก็ต่อไปจะได้ซื้อโซ่มาล่ามเพราะมันจะบ้ามาไปนิมิตแล้วเห็นออกนอกหมดแล้วไม่อยู่ข้างในแล้วสิออกนอกอะไรนั่นมันออกนอกแล้วสิเนี่ยอันดับแรกต้องมีสติซะก่อนรู้สึกตัวตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับมีสติแล้วไปเห็นความคิดน่ะทำคิดเรื่อยๆพวกความคิดมันจะดับลงไปเลยเมื่อความคิดมันจะขาดไปปุ๊บมันถึงจะเห็นว่ามันความคิดไม่ใช่เราก็ไม่ใช่ไปเข้าไปเป็นความคิดเรามีสตินะตัวของเราผู้รู้เราจะไปรู้เองรู้ความคิดแต่นี่ความคิดก็จะน้อยลงแล้วก็ทำไปเรื่อยๆมันจะแยกกายแยกจิตให้เห็นก่อน
จะจะรู้เลยว่ากายกับจิตนี่มันคนละอันมันไม่ใช่อันเดียวกันแต่ตอนนี้มันยังเป็นเนื้อเดียวกันอยู่กายกับจิตเราเนี่ยเป็นอันเดียวกันเพราะเรายังไม่มีสติพอต้องสะสมกำลังสติเนี่ยรู้สึกตัวทั้งวันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนสะสมกำลังสติมันเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นแล้วมันถึงจะทันความคิดเห็นมันคิดมันถึงจะแยกกายแยกจิตแยกรูปแยกนามให้เราเห็นเราถึงจะมารู้เฉยๆได้เนี่ยเขาเรียกว่าดูจิตทีนี้เห็นจิตแล้วเนี่ยจิตเนี่ยเห็นมันคิดเนี่ยคือเห็นจิตแล้วจิตเห็นจิตนะจิตเห็นจิตคือรู้ทันความคิดมันพอรู้ทันนี่จะไม่ไปกับมันก็คิดขึ้นมารู้ไปกับมันไม่ไปมันก็ดับทีแรกมันก็จะเผลอบ้างใหม่ๆมันจะยังไม่ทันเพราะมันยังไม่ชำนาญทีนี้พอคิดมารู้ทันรู้เฉยๆคิดมารู้เฉยๆจะโกรธจะเกลียดจะรักจะชังจะชอบไม่ชอบรู้เฉยๆอย่างเดียวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะถี่เข้าทีนี้การเกิดดับมันจะไวขึ้นนะพอคิดยับขึ้นมาเนี่ยรู้ทันก็ดับพับไปเรื่อยๆจนเป็นอัตโนมัติเนี่ยมันไม่ได้ไปพิจารณากายนะว่ากายมันไม่ใช่เราเป็นอสุภะเป็นของไม่สวยไม่งามอะไรมันไม่ต้องแปลว่าหรอกมันทันความคิดแล้วเนี่ยมันเกิดจากความคิดเราเนี่ยแหละที่แปลว่าสวยไม่สวยก็แล้วแต่มันเกิดจากความคิดเราแล้วเราก็ไปเป็นความคิดกับมันแล้วก็ไปว่าสวยกับมันไม่สวยกับมันอยู่ที่ความคิดเราเนี่ยสติเราไม่ทันความคิดอันเดียวเท่านั้นฝึกสติให้มันทันความคิดเนี่ยพอรู้กายแล้วมันจะเข้าไปเห็นจิตคือทันความคิดแค่นี้มีแต่กายกับจิตเนี่ยสติปัฏฐานสี่ก็อยู่นี่มีแต่กายกับจิตอริยสัจสี่ก็มีแต่กายกับจิตอยู่นี่มันไม่ใช่อยู่ข้างนอกนะมันเป็นอันเดียวกันนะสติปัฏฐานสี่อริยสัจสี่ก็อันเดียวกันอยู่ที่กายที่จิตถ้าเห็นกายเห็นจิตอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปถามหาหรอกว่าผลนิพพานอยู่ที่ไหนอันนี้เราไม่ได้อยู่ในกายในจิตเราคิดออกไปแต่อดีตอนาคตออกแต่ข้างนอกอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก็เลยไม่เห็นตัวเองมันก็เลยหลงตัวเองมันยังจะเข้าใจว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าเราเห็นทุกวันดูทุกวันอย่างเงี้ยมันแยกกายแยกจิตให้เห็นอย่างเงี้ยมันก็จะรู้ต่อไปมันก็ไม่มีอะไรเป็นเรามันจะรู้เองนะจนเข้ามาหาผู้รู้ในที่ว่านั่นมันจะทีเข้าเป็นเข้ามันไม่มีไปที่ไหนมันก็อยู่กับผู้รู้แหละนี่มันมาอยู่กับเนี่ยตัวนี้ผู้รู้ผู้หลงอ่ะไม่ใช่มันผู้รู้ก็ไม่เราก็ไม่ใช่ผู้รู้ผู้รู้ก็คือผู้หลงก็คือผู้รู้เพราะมันยังรู้ไม่จริงมันยังรู้มืดอยู่มันยังไม่รู้แจ้งมันรู้แบบหลงมันไม่ได้รู้แจ้งมันรู้มืดนะเพราะมันมีอะไรมาปิดไว้อยู่ทำให้มืดอยู่มันก็ยังหลงอยู่มันก็ยังหลงมันก็ยังหลงเหมือนเดิมแต่มันก็บางแล้วล่ะมันก็ค่อยจางออกหน่อยความเป็นตัวตนมันจางออกเยอะแล้วมานะทิฏฐิมันก็ลดลงเยอะแล้วแต่มันก็ยังมีอยู่ยังมีมานะทิฏฐิว่าดีกว่าคนนู่นดีกว่าคนนี้เนี่ยมันก็ยังมีของมันอยู่มันยังมีความยึดถือความสำคัญตัวสำคัญตนมันมีอยู่ในนั้นนะยังยึดตัวเห็นแต่ก็เราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เนี่ยมันคิดมารู้ทันก็ดับคิดมารู้ทันก็ดับก็ดูเฉยๆไปเรื่อยๆมันจะละเอียดเข้ามันเต็มรอบของมันแล้วเนี่ยมันก็เป็นเองนะเหมือนผลไม้เนี่ยมันงอมจัดแล้วมันหลุดจากขั้วเองเวลาเขาหลุดออกมาเขาก็ดีออกไปเลยนั่นแหละเขาก็จะเป็นอิสระของเขาเลยเนี่ยทีนี้ก็ตอนนี้ก็ไม่มีผู้คุมแล้วถ้าเป็นนักโทษก็คือปล่อยออกจากคุกแล้วเนี่ยคุกของขังของกิเลสคุกของวัฏฏะพามาเกิดมาตายอยู่ไม่จบไม่สิ้นนั่นแหละคุกของวัฏฏะก็เหมือนคุกทางโลกอย่างนี้ก็ไม่เป็นอิสระใครไปเข้าคุกโทษหนักก็สู้เอาตรวนมาใส่แข้งใส่ขาเห็นไหมไปไหนผู้คุมก็ถือไม้กระบองคอยตีหัวอยู่นั่นอีกต่างหากเนี่ยเขานั่นแหละมันไม่เป็นอิสระเขาพ้นจากคุกจากตารางก็สบายสิจะไปไหนก็ได้หมดอันนี้ก็เหมือนกันไม่มีกิเลสมาคอยควบคอยคุมแล้วก็เป็นอิสระยืนเดินนั่งนอนก็สบายหมดเนี่ยมันผลสุดท้ายมันจะไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกันนี่แหละจะทำยังไงมากันเหมือนกันก็แล้วแต่จะเอาอานาปานสติมาหรือจะบริกรรมพุทโธสงบแล้วมาพิจารณากายมันก็จะมาถึงสุดชูจิตเดียวกันนี่แหละมันแล้วแต่คนถนัดแล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ที่ท่านเคยทำมายังไงท่านก็จะเอาอันนั้นมาสอนใช่ไหมเนี่ยมันก็ตามความถนัดของแต่ละคนมันก็อาจจะเคยทำมาหลายภพหลายชาติแล้วก็ได้แบบวิธีนี้อย่างนี้นะท่านเคยบริกรรมแล้วก็ไปพิจารณากายมาท่านก็ทำของท่านมาอย่างนั้นก็ทำต่อเนื่องไปผลสุดท้ายก็ไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกันคือหมดตัวหมดตนเป็นอิสระไม่ใช่นักโทษ
ไม่ใช่นักโทษอยู่ในกรงขังของกิเลสของวัฏฏะอีกไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีกเท่านั้นเองก็เหมือนกันนะจะภาวนาแบบแม่ครูอาจารย์ที่ท่านก็ทำท่านทำตลอดอย่างเราคารวะเนี่ยมันต้องทำงานทำอะไรนะฮะแล้วอย่างที่หลวงพ่อสอนว่าทำงานก็ให้รู้อยู่กันแต่ที่นี้เราไม่ทำอย่างนี้นี่สมัยก่อนเราจะบริกรรมเฉพาะตอนเรานั่งหลับตาพอไม่หลับตาไปทำงานอย่างนี้เราก็ปล่อยให้กิเลสจูงจมูกไปทั้งวันเราไม่มีสติคอยกำหนดไม่ล่ะให้มันอยู่กับตัวอย่างนี้มันไม่รู้วิธีนะจะว่าไปก็คือไม่รู้วิธีมันก็เลยปล่อยไปตามยถากรรมแล้วจนกิเลสจะพาไปเดี๋ยวไปรักคนนู้นเดี๋ยวไปเกลียดคนนี้เดี๋ยวไม่ชอบคนนั้นเงากับพาไปอย่างนั้นกิเลสพาไปมันไม่ได้พาให้เรามีความสุขอยู่แล้วเพราะสติเราไม่ทันมันไม่ได้ยากนะที่หลวงพ่อพูดมาไม่ได้ของยากนะมันอยู่ที่เราเนี่ยจะทำให้ต่อเนื่องไหมเท่านั้นเองบางทีก็ท้อใจพอมันเผลอแวบออกไปก็ทำไมเผลอบ่อยทำไมไปทั้งวันเลยอะไรเงี้ยมันเป็นธรรมชาติของมันอย่าไปหงุดหงิดให้มันจะชอบเอาสิ่งที่เขาชอบอย่างว่าผมว่าชอบเรื่องรถเนี้ยก็จะดึงพวกรถเนี้ยเข้ามาให้ไปหรือชอบเรื่องกินเนี้ยไอ้ของกินก็จะมาล่อให้เรามันมีสิ่งมันสติมันก็จะตามไปเลยมันมีสิ่งมาล่อแล้วที่เราก็โดนเขาหลอกง่ายซะด้วยใครมาหลอกก็ไปกับเขาเพราะสติเราไม่มีเขาเลยจูงจมูกไปได้ทั้งวันสติไม่ทันความโกรธมาหลอกก็ไปกับมันความหงุดหงิดไม่พอใจมาหลอกก็ไปกับมันเพราะสติเราไม่มีใช่ไหมถ้าสติทันโกรธมาก็ไม่ไปกับมันก็รู้เฉยๆรู้เฉยๆชอบมากเลยมันรู้ว่าคนที่ชอบอะไรก็มันจะดึงไปเลยเอามาพยายามดึงนะถ้าสติไม่อยู่กับตัวนะหลุดให้บริกรรมพุทโธอะไรก็มันก็ไปเหมือนเดิมไปเหมือนเดิมออกจากพุทโธแล้วไปข่มมันไว้เราบริกรรมคือไปกดไปข่มมันไว้เฉยๆเผลอเมื่อไหร่มันก็ขึ้นมาอีกเหมือนเดิมแต่อันนี้ไม่ได้กดได้ข่มนะปล่อยให้มันคิดแต่เราไม่ไปกับความคิดเรากลับมารู้สึกตัวเนี่ยทำแบบสบายไม่ต้องไปกดไปข่มไม่ต้องไปห้ามไม่ให้มันคิดเนี่ยมันคิดไปเอากลับมารู้สึกตัวแค่นี้เองไม่ได้ห้ามปล่อยให้มันคิดตามอิสระมันนะแต่ไม่ใช่ตามมันคิดไปไหนก็พาไปกับความคิดไม่ใช่นะปล่อยให้มันคิดในที่นี้เนี่ยพอมันคิดแยบขึ้นมาเอามารู้สึกตัวพอมันไม่ไปชอบที่หน้าคนนั้นแล้วเนี่ยเอาก็มารู้สึกตัวไม่ไปปรุงแต่งเติมเชื้อให้มันอีกประสบการณ์ผมเป็นแบบลักษณะแบบเนี้ยพอนั่นบริกรรมพุทโธไปพอนั่นจะก็แค่เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเท่านั้นแล้วพอทั้งวันก็หายไปแล้วมันชอบอะไรมันก็จะคิดไปอย่างนั้นแหละเหมือนกันแต่พอมาได้ลองทำวิธีรู้สึกตัวพระอาจารย์แสดงรู้สึกตัวสติกับจิตมาอยู่แล้วก็ให้มันมีความรู้สึกตัวว่ามันอยู่นะอยู่ที่นั่นถ้าเราทำแล้วพอมาเจอของพระอาจารย์ที่อยู่ทุ่มเด้งขึ้นมาก็ก็คล้ายกันแค่ทำแค่รู้สึกตัวก็ง่ายๆก็ทำรู้สึกตัวจะจับอะไรจะรีดผ้าจะตาผ้าทำอะไรก็คือให้อยู่กับปัจจุบันอยู่ที่ทำมันอยู่มาตลอดนั้นแล้วก็ถึงมาเห็นตัวผู้รู้นั่นแหละได้ภาวนาทั้งวันทำวิธีนี้โดยที่ไม่ต้องนั่งหลับแล้วไม่ติดความสงบแล้วไม่ไปเห็นนิมิตไปหลงบ้าไปกับนิมิตมันจะเห็นแต่ตัวเองตลอดเวลามันคิดขึ้นมาก็รู้ทันเนี่ยมันจะเห็นตัวเองตลอดอย่างนี้ไปต่อไปมันก็เลยไม่หลงตัวเองเพราะดูมันตลอดเวลาแล้วผลสุดท้ายมันไม่ใช่ตัวเรามันจะเห็นตามความเป็นจริงสเต็ปแรกผมเห็นความคิดก่อนมันก็เนี่ยนะมันก็ฝึกสติไปแล้วมันจะเห็นความคิดอย่างนี้ก่อนมันคิดไปแล้วพอไปเห็นปุ๊บมันดึงกลับพอมันดึงไปผมดึงกลับอีกกลับมาสู้กับมันอย่างเงี้ยแสดงว่าความคิดไม่ใช่เรานี่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่มาคิดนำล่อไปให้ตามไปก็ดึงกลับผมก็ไม่ไปสู้กันไปอยู่เงี้ยจนมาเห็นตัวผู้รู้ผู้รู้ก็ปุดขึ้นมาเห็นความคิดนี่คือได้ต้นทางแล้วถ้าเป็นทางก็คือถึงถนนลาดยางเหมือนกับว่าถ้าเราเผลอหรือไม่มีสติไม่มีกำลังพอในความคิดจะนำหน้ามันไปตามความคิดตลอดความคิดมันไปแล้วเราก็จะตามมันไปตัวที่จะไปหยุดมันได้คือสติตัวที่จะไปหยุดไม่ไปกับความคิดได้คือสติมันต้องเข้มแข็งเนี่ยมันก็เนี่ยสะสมเนี่ยรู้สึกตัวทั้งวันเนี่ยสะสมเนี่ยแล้วต่อไปมันก็เป็นสมาธิจิตตั้งมั่นนั่นแหละแล้วมันจะเห็นความคิดทันมันคิดเห็นมันคิด
เนี่ยแหละมันอยู่ที่กำลังสติที่เราสะสมเนี่ยทำตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับทุกวันเนี่ยสะสมกำลังสติไปเปรียบเทียบให้ฟังตอนนั้นไงว่าปลวกเนี่ยเห็นไหมปลวกเนี่ยมันทีแรกมันตัวนิดน้อยนิดเดียวปลวกไงแต่ทีนี้เนี่ยมันทำไมทำเป็นจอมปลวกใหญ่น้องๆภูเขาได้เนี่ยเขาความเพียรเขาสะสมเนี่ยก็สติเราก็เหมือนกันถ้าเราสะสมเหมือนปลวกเนี่ยมันก็จะสติมันก็มากขึ้นมาเองมันก็เป็นสมาธิจิตตั้งมั่นแล้วมันทันความคิดเห็นมันคิดเองแล้วมันถึงจะไปเห็นมันคิดพอเห็นมันคิดก็ไม่ไปกับความคิดทีนี้ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะตัดสั้นมาเรื่อยการเกิดตายภพชาติการเกิดตายจะสั้นมาสั้นเข้าถ้าเราไม่มีสติมันก็ทั่วโลกทั่วแผ่นดินความคิดมันไปทันมันไหมมันไปถึงไหนบ้างนั่นน่ะมันเพราะว่าไม่ไหวมันคิดไปรู้พอเห็นปุ๊บมันก็ไปเราดึงกลับเอาดึงกลับมันก็ไปอีกไปอีกนึกบางทีท่านเหนียวรูปไปกับมันเลยมันก็ไปกับมันทั้งวันถ้าเราไม่มีสติมันจูงจมูกไปได้ทั้งวันนั่นแหละพอมีสติก็ดึงกลับมาพอมีสติเราเอากลับมารู้สึกตัวนี่ตอนรู้สึกตัวนะมันเผลอไปก็เอามากลับมารู้สึกตัวต้องค่อยๆเห็นพอเห็นไปบ่อยๆปุ๊บตอนนี้มันก็ไม่บางทีมันร่วงแล้วบางทีปุ๊บร่วงเพราะสติเราเริ่มแข็งขึ้นนั่นแหละมันจะพัฒนาของมันจนเป็นมหาสติตอนนี้มันหลงลืมเผลออยู่ทั้งวันน่ะทำไปสะสมไปมากมันจนเป็นมหาสติมันก็อยู่ที่การทำเนี่ยก็มันปลวกไงตัวมันนิดเดียวแต่มันทำยอมปลวกได้น้องๆภูเขาเนี่ยก็คิดดูความเพียรของมันทำต่อเนื่องเนี่ยเขาทำต่อเนื่องเนี่ยมันก็มากไปเองนะของน้อยๆมันก็ไปจากของมากมันก็ไปจากของน้อยๆเนี่ยมันใช้มันได้มากทีเดียวไม่ได้ใหญ่ทีเดียวมันก็ไม่ไปจากของเล็กๆเนี่ยนี่เราทำไม่ต่อเนื่องมันก็เลยไม่เป็นไรก็เลยไปท้อใจทีนี้พอเห็นมันคิดมากก็เลยไม่อยากจะห้ามแล้วทีนี้ก็เลยไปกับความคิดตลอดเลยทีนี้มันจุงจมูกไปไหนกูก็ไปหมดแล้วเมื่อไหร่จะเหนือมันกิเลสได้ถ้าเราไม่ต่อสู้ไม่ขัดขืนมันไม่มีโอกาสที่จะเหนือเขาได้มันไปเผลอไปเรากลับมารู้สึกตัวเนี่ยนี่คือการต่อสู้ต้องเล่นชักเยอะนั่นชักเยอะกิเลสมันแรงกว่าเรามันก็ดึงเราไปนะเราสติเราดีแล้วก็ดึงมันกลับมาเนี่ยต่อไปสติเรามากเข้าเนี่ยมันจะดึงมาอย่างเดียวทีนี้มันจะดึงเราออกยากเลยละออกได้น้อยนะกิเลสจะจูงจมูกเราได้น้อยทีนี้เพราะสติเราทันเรื่อยๆแล้วมันก็ทิ้งมันจะทีเข้านะมันจะทันไวเข้าเลยความคิดมารู้ทันจะดับไวเข้าได้เข้าเนี่ยความโกรธมันก็จะดับไวเหมือนกันนะถ้าสติอยู่ที่สติเนี่ยจะดับดับไวอยู่ที่สตินะความโกรธนะถ้าสติเราทันมันก็ดับไวครับคิดมามันก็ครับจะดับแต่ถ้ามันสติเรายังไม่แก่กล้าพอมันก็ไปโกรธอยู่ทั้งวันนั่นแหละนะถ้าใครทำให้โกรธแล้วเราไปนั่งทำงานอยู่มันก็โกรธคิดขึ้นมาไม่ได้ก็โกรธไปนั่งอาบน้ำอยู่มันก็โกรธเวลานอนอยู่มันก็ยังโกรธขึ้นมานั่งหลับตาบริกรรมมันก็ยังโกรธนะช่วงที่มันเผลอมันจะไปทันทีอันไหนที่มันใจเราขุ่นมัวกับเรื่องนั้นอยู่นะมันจะไปทั้งวันนะสติเราไม่มีก็ทำให้เราทุกข์เพราะเราไปกับความคิดเนี่ยถ้าทันความคิดอย่างนี้เราทุกข์น้อยลงนะจะบอกให้การเกิดตายสั้นลงความเป็นตัวเป็นตนน้อยลงมานะทิฏฐิก็ลดลงอีโก้ที่สูงก็ลดต่ำลงหมดนั่นแหละอยู่ที่สติอันเดียวฝึกให้มันได้ตลอดเวลาให้มันต่อเนื่องนั่นแหละทำได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องนั่งหลับตามันไม่มีอะไรยากหรอกที่พูดมาไม่มีอะไรยากเพราะมันทำได้ตลอดถ้าเราไม่รู้วิธีมันก็ยากเพราะเราไปมัวแต่จะไปนั่งบริกรรมให้มันสงบอยู่มันก็ยากแล้วมันก็ไม่มีสติไม่มีทันความคิดอย่างนี้ด้วยฝึกไปนั่งหลับตาบริกรรมมันไม่ทันความคิดแบบนี้จะทำนานขนาดไหนก็ไม่ทันนะจะทำมา20-30 ปีก็แล้วแต่มันก็ไม่ทันความคิดเหมือนเราทำวิธีรู้สึกตัวอย่างนี้เนี่ยมันจะทันจนกิเลสจูงจมูกไปเป็นขี้ข้ารับใช้มันไม่ได้นะมันยากไหมล่ะที่ฟังพูดให้ฟังยากไหมไม่ใช่ว่าพอได้ยินแค่นี้โอ้ไม่ไปแล้วเอาไว้ก่อนไม่ไปแล้วสงสัยจะไม่ไหวแล้วยังไม่ต่อสู้เลยถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีเหมือนเครื่องมืออีกอันหนึ่งที่ทำให้สติเราไปคือโซเชียลมีเดียคือเหมือนกับว่าจะเป็นลักษณะที่ว่าคือเมื่อก่อนถ้ามันไม่มีคิดโดยไม่เห็นแต่อันนี้พอเราเห็นปุ๊บเนี่ยแล้วผมไปดูบทวิจัยของ TikTok เขาเหมือนเป็นห้องลับในการ
ก่อนที่เขาจะออกมานี่ก็จะเป็นห้องแบบพิเศษเลยอยู่ที่ประเทศอะไรสักอย่างนึงคือ15 วินาทีTikTokแล้วเหมือนพอคนที่ทำอะไรก็ได้ที่ให้คนสนใจมากที่สุด15 นาทีปุ๊บมันต้องเลื่อนทำแล้วมันจะไปเรื่อยแล้วจนออกมาเป็นแอปได้คือหมายถึงว่าแล้วมันจะมีสร้างโลจิคอลให้เหมือนว่าสมมติเราสนใจอะไรปุ๊บเนี่ยพอ15 นาทีเรื่องนี้ปุ๊บเราก็จะไปเรื่อยมันจะใส่มาเป็นอย่างนั้นจริงคือเป็นเหมือนเป็นผลการทดลองเลยมันทำไมถึงแบบเขาให้เวลา15 นาทีที่แบบสร้างเรื่องขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแล้วก็พอคนสนใจปุ๊บมันจะมีต่อมาเรื่อยถ้าเราไม่มีสติหยุดมันจะไปเรื่อยใช่ประมาณนี้มันทำให้เราเสียเวลาดู5 นาทีก็เสียเวลา5 นาทีคือหยุดเดิน5 นาทีดูชั่วโมงหนึ่งก็หยุดเดินชั่วโมงหนึ่งถ้าเราไม่หยุดเดินชั่วโมงหนึ่งเราเดินไปไกลเนี่ยมันออกนอกแล้วตอนนี้มันจะออกนอกไปอยู่กับเรื่องราวที่อยู่ในนั้นใช่ไหมมันจิตมันก็จะปรุงแต่งไปตามรูปตามเรื่องราวที่มันเห็นมันเหมือนว่าถ้าเป็นประโยชน์มันก็มีถ้าเราเหมือนว่าดูปุ๊บตรงนี้ถ้ามันจบแล้วดูเป็นประโยชน์แล้วก็จบแต่บางทีมันเหมือนมันสร้างมาทุกอย่างนึงเดี๋ยวนี้มันเหมือนเราไปคลิกดูอะไรทุกอย่างที่เราคลิกนี่มันมาหมดเลยครับเราต้องบังคับตัวเองอันนี้เราต้องบังคับตัวเองจะดูน้อยดูมากมันก็อยู่ที่เรามันก็มีทั้งคุณทั้งโทษดูให้มันเป็นคุณมันก็ได้ดูให้มันเป็นโทษมันเป็นมันเหรียญ2 ด้านคือถ้าสติไม่แข็งมันก็จะมันก็ไปนั่นไหลไปทางเขาแต่ถ้าสติแข็งเนี่ยมันมีปัญหาไม่ดูได้หรือว่าไม่ได้สนไม่ได้ไปจดจ่ออยู่กับตรงนั้นไม่ได้ไปยุ่งคือเห็นก็เห็นอย่างผมว่าผมมือถือผมไปดูเดี๋ยวนี้ดูมันไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนเพราะมันจิตเราไม่ไปจดจ่ออยู่เขาเพราะมันอยู่กับปัจจุบันอยู่ตรงนี้ดูก็ดูผ่านไปทุกอย่างถ้าพออย่างนั้นนะคือถ้าเกิดว่าไม่เข้มแข็งจริงมันจะยากทั้งปรุงแต่งอย่างหลวงพ่อก็บอกพระเนี่ยหลวงพ่อก็บอกต้องบังคับตัวเองถ้ามันหมดปัญหาแล้วจะนอนดู7 วัน 7 คืนข้าวไม่กินเลยก็ได้ไม่ต้องหลับต้องนอนเลยก็ได้ถ้ามันไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมทำได้ทำอิสระเลยทีนี้แต่ตัวช่วงเราที่เราเดินทางอยู่มันทำให้เนิ่นช้าในการเดินทางเราก็ต้องบังคับเอาว่าจะดูน้อยดูมากเท่าที่เราจำเป็นแต่ถ้าเราหมดปัญหาถึงจุดหมายปลายทางแล้วเราจะดูไม่หลับไม่นอนเลยก็ได้นะเพราะถึงจุดหมายปลายทางแล้วมันก็ไม่อยู่รู้มันก็นั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรเพลินนะไม่ปรุงแต่งเพราะมันรู้แล้วไงว่านั่นของโลกมันที่เราในทางที่เราจะไปไงมันเห็นทุกอย่างว่าของมันเนี้ยมันไม่ใช่มันเราไม่สามารถเอาไปได้ไงจะดูไปก็เท่านั้นเลยไม่ได้บ้านเรือนรถลูกเมียลูกผัวแล้วไปไม่ได้เลยเราไปข้างนอกคนเดียวพอไปเห็นตรงนั้นของจริงปุ๊บมันก็ของนี้มันก็แต่มันก็ต้องอยู่มันก็หลอกเราไม่ได้อีกนั่นแหละเราก็ไม่ไปหลงเหมือนเดิมใช่แต่เราไม่หลงเหมือนเดิมไม่หลงเหมือนเมื่อก่อนนะไม่หลงคือไม่ใช่ดูไปด้วยก็หลงไปด้วยอย่างนั้นมันไม่ใช่มันก็จะเป็นมันเป็นอีกอย่างนึงมันเป็นอีกอย่างผมเคยชอบดูอะไรหรือตรงนี้ชอบดูพอตอนนี้ไปก็เฉยไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะทุกอย่างก็จะเปลี่ยนมันไม่เหลือวิสัยเราทำได้ทุกคนนั่นมันอยู่ที่เราจะทำหรือไม่ทำจะเดินต่อหรือไม่เดินหรือจะพอแค่นี้สงสัยจะไม่ไหวแล้วล่ะยอมกิโลลาบให้มันเหยียบคอเราจมธรณีอยู่นี่เราไม่ไปแล้วล่ะอย่างนั้นก็เกิดจริงๆจิตเขาต้องการอยู่กับคนนะแต่ว่าด้วยกิเลสมันโผล่มาเป็นอายุก็ตอนนี้มันเท่าไหร่มันทำโผล่มาตั้งนานมันหลงบอกว่าที่รัดที่สุดก็ต้องอย่างที่หลวงพ่อบอกคือต้องมีสติเอาสติมาสู้นั่นแหละสติอันเดียวให้มีสติให้ต่อเนื่องได้ทั้งวันได้ภาวนาเดียวมันเผลอไปก็เอามารู้สึกตัวนั่นแหละมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกมันจะเผลอทั้งวันเอามารู้สึกตัวทั้งวันมันจะขยันเผลอขนาดไหนเราก็จะขยันรู้สึกตัวอยู่เนี่ยมันเผลอทั้งวันกูจะรู้สึกตัวทั้งกูอยู่ทั้งวันแต่เรามันไม่อย่างนั้นสิเขาเนี่ยไม่มีกำลังที่จะดีดขึ้นมาเองผมไม่ดูเขาไปไม่รู้สึกตัวเข้าไปอยู่บ่อยๆถ้าเรารักตัวเองเราก็ต้องมีสติอยู่กับตัวทั้งวันอยู่แต่ในบ้านไม่ออกนอกบ้านแหละเจ้าของบ้านอย่าออกนอกบ้านเฝ้าบ้านไว้กายเป็นบ้านจิตเป็นเจ้าของบ้านมันก็ต้องอยู่เฝ้าบ้านไว้ไม่ให้มัน
ใครมามันก็จะได้รู้ได้เห็น อันนี้ถ้าเราอยู่แต่ในบ้านใครมาก็เห็นหมดถ้ามีสติอยู่แต่ในกายในจิตเนี่ยมันใครอะไรผ่านมาจะเห็นหมดนั่นความชอบมาก็เห็นความไม่ชอบมาก็เห็นความโกรธความเกลียดมาก็เห็นเนี่ยมันทันหมดใครมาจะขโมยของในบ้านไม่ได้ก็แล้วกันใครจะมาหลอกเราก็ไม่ได้เพราะเราอยู่แต่ในบ้านแต่ถ้าเราไม่อยู่นอกบ้านเขาก็ขนไปหมดบ้านแล้วนะอันนี้นี่อยู่แต่ในบ้านเนี่ยมันจะเห็นใครผ่านมาเห็นหมดมันจะมาเอาอะไรเราเห็นหมดมันไม่กล้าเพราะเราอยู่อันนี้ถ้าเรามีสติอยู่แต่ในกายในจิตมันก็เหมือนกันมันก็เห็นอยู่ตลอดนะมันจะความไม่ชอบขึ้นมาก็เห็นความโกรธขึ้นมาก็เห็นแล้วก็ไม่ไปกับมันเห็นไม่ไปกับมันก็ดับโกรธทั้งวันเห็นมันทั้งวันมันก็ดับมันก็ไปต่อไม่ได้เพราะเราทันมันตลอดนะมีสติทันมันอยู่แต่ในบ้านไม่ออกนอกบ้านมันจะทันแบบนี้ถ้าอยู่แต่ในกายเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อยู่แต่ในกายในจิตจะทันเหตุการณ์อยู่ตลอดอันไหนผ่านมาเห็นรู้หมดมันก็มาหลอกเราไม่ได้อีกแล้วต่อต้องทำให้มันต่อเนื่องอย่างนี้นะมันไม่เหลือวิสัยหรอก7 วัน7 เดือน7 ปีพระพุทธเจ้าท่านรับรองไว้หมดแล้วแต่เราไม่ทำตามที่ท่านบอกไว้เราไปทำตามกิเลสเนี่ยที่มันบอกให้โกรธก็ไปโกรธกับมันนะเราไปทำตามกิเลสเราไม่ได้ทำตามคำสอนพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกว่าใครตามดูจิตผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงของมารใครฆ่าความโกรธได้แล้วจะอยู่เป็นสุขว่าแต่เราไม่เคยฆ่าไม่คิดจะฆ่ามันมีแต่ไปกับมันใช้ให้โกรธแล้วก็ต้องไปโกรธให้มันเราไม่มีการต่อสู้ไม่มีการขัดขืนแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะเหนือมันได้อยู่ที่สติอันเดียวไม่มีอะไรมากก็พูดไปก็มากเฉยๆพูดไปก็มากความเฉยๆสรุปแล้วคือมีสติอันเดียวเนี่ยอยู่กับตัวทั้งวันนี่แหละเดี๋ยวมันก็สมาธิปัญญามันไปด้วยกันเองต่อไปมันกลมกลืนเป็นอันเดียวกันเลยสติสมาธิปัญญานี่นะที่ท่านว่าไว้นั่นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาใช่ไหมล่ะมีสติฝึกสติรู้สึกตัวไปเดี๋ยวก็เป็นสมาธิแล้วก็เป็นปัญญาเห็นความเกิดดับเห็นความคิดไม่ใช่เราก็ไม่ใช่ความคิดศรัทธามีแล้วก็ความภาคเพียรมันก็มีเองมีศรัทธาแล้วความเพียรมันจะมาเองความภาคเพียรมันจะมาเองถ้าเรามีศรัทธาแล้วเพราะว่ามีสติพอมีสติแล้วสมาธิปัญญาก็ไปด้วยกันก็อันเดียวกันถ้ารวมพลได้ทั้ง5อย่างในกิเลสจะหนาขนาดไหนก็ทะลุไปได้หมดได้ไม่ได้มาเกิดมาตายอีกแน่นอนถ้าทำอย่างนี้นะการเกิดเป็นทุกข์มีเวลาสุขเราเกิดมาก็เป็นทุกข์หมดเลยเกิดมาแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายมาวิโยคพลาดพลาดจากกันโกรธมาก็เป็นทุกข์เดี๋ยวก็มาโกรธมาเกลียดมารักมาชังเหมือนเดิมมาเป็นทาสรับใช้กิเลสเหมือนเดิมมันกิเลสเกิดกับกิเลสพามาเกิดถ้าไม่มีกิเลสมันก็ไม่ได้เกิดอันนี้กิเลสมันยังขี่คอมันยังไม่ลงจากคอก็มันก็ต้องมาเกิดอีกมันก็ถือตะขอคอยสับคอยเขกอยู่นั่นอีกแล้วมันขี่คอมาแล้วมาพอมาเกิดมันก็คอยขี่คอเราลงไม่ยอมลงคอนะมันก็สับเขกให้เราโกรธเราเกลียดเรารักเราชังอยู่นั่นเป็นทาสรับใช้เขาไม่จบไม่สิ้นรีบทำให้มันพ้นจากกิเลสในชาติปัจจุบันชาตินี้อย่าไปเอาอนาคตการนู่นเทินอธิษฐานก็ที่ถึงเลยปักหมุดไว้เลยเนี่ยไม่ต้องอธิษฐานได้เพื่อให้ได้มรรคผลนี้ถ้าเราไม่ปักหมุดไว้เมื่อไหร่เราจะไปถึงก็ได้เลยสาธุครับเอาเลยชัดเจนก็เป็นได้นะถ้ามีสติต่อเนื่องอย่างนี้ก็เป็นได้เหมือนกันเอาเลยนี่นะพรุ่งนี้ถ้ามีสติต่อเนื่องไปเนี่ยมันถึงแน่นอนเดินไม่หยุดไม่หย่อนถึงแน่ดูเลยแล้วเราเนี่ยทำกันมันนานกันแล้วน้องส่วนมากสมาธิผมมานานแล้วบริกรรมอะไรกันมาเนี่ยนานกันหรือยังแน่นอนนานแล้วโยมกี่ปีหลายในที่นี้เท่าไหร่20 30หรือ40 20แล้วก็เอาแต่บริกรรมอย่างเดียวใช่ไหมแล้วมันสงบบ้างไหมมันก็จะไม่ไปกับความคิดเรื่อยล่ะเพราะว่าโยมทำไม่ต่อเนื่องแล้วโยมไม่ได้ทำวิธีนี้โยมก็จะเน้นเอาบริกรรมให้มันสงบมันจะไม่ให้มันคิดเท่านั้นแหละโยมในความคิดของโยมคือจะไม่ให้มันคิดทำไมล่ะพอเราคิดจะไม่ให้มันคิดพอมันคิดขึ้นมาเราก็เป็นทุกข์ทันทีแล้ว
มีแต่ทุกข์ทันทีเลย ที่มาเนี่ยเป็น2 ปี น่าก็ไปเลยเพราะเราไม่มีสติ ถ้าโยมทำอย่างที่วิธีที่บอกเนี่ยโยมทำได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับเนี่ยมัน ไม่ถึงได้ปีกว่า ไม่ต้องหลับตาเนี่ยทำได้บายเลยมันกิเลสไว้ด้วยนะกิเลสคิดขึ้นมารู้ทันไม่ไปกับความคิดแต่อันนั้นมันไม่ทันความคิดโยแล้วโยมทำมา20 ปีนี่โยมทำความคิดให้ถึงเห็นไหมอย่าว่าแต่20 ปีเลยอย่างที่บอกเมื่อกี้นี่40 ปี60 ปีเนี่ยตั้งแต่อายุ20จนถึงอายุ80เนี่ยบริกรรมเนี่ยก็ยังไม่ทันความคิดมันไม่ได้ถ้าจะทำวิธีนั้นโยมไปเพราะโยมไม่แล้วไปพิจารณากายอย่างวิธีที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าไว้นะแต่ถ้าทำวิธีนี้ไม่ต้องไปพิจารณานั่นก็รู้กายเคลื่อนไหวไปมารู้สึกตัวไปเรื่อยแล้วมันจะเข้าไปเห็นจิตทันความคิดเองเพราะอย่างนี้แสดงเพราะว่าผมมีพื้นฐานการถึงพอโทษสนุกมาพอมาทำแบบนี้พอมาเรื่องแบบนี้มันทำวิธีนี้มันจะทันความคิดเห็นมันคิดไวต้องทำให้ต่อเนื่องถ้ารู้สึกตัวต้องทำให้ต่อเนื่องต้องทำอย่างนี้ถ้าแล้วไม่ถ้าโยมไม่มาทำอย่างนี้โยมก็จะบริกรรมไปจนโยมตายแต่ก็โยมก็มันตีเลยก็เต็มหัวใจเหมือนเดิมเพราะโยมไม่ทันความคิดกับจูงจมูกไปคิดกับมันเลยทั้งวันแต่อันนี้มันจะทันความคิดต่อไปนะการเป็นทาสรับใช้กิเลสจะน้อยลงพอคิดมารู้ทันไม่ไปกับมันก็ดับอันนี้มันไม่ดับนี่มีแต่ไปทั้งวันใช่ไหมเหยียบคันเร่งอย่างเดียวไม่เคยมีเบรกมันก็คันเร่งอย่างเดียวกิเลสทุ่มจมูกไปทั้งวันเลยนี่แต่อันนี้นี่มันจะมีเบรกไปเรื่อยนะพอมันแวบออกไปกลับมารู้สึกตัวมันก็เบรกแล้วก็หยุดไปละเนี่ยเดี๋ยวมันจะตีก็เอามารู้สึกตัวอีกว่าหยุดไปอีกละจะมีเบรกไปด้วยเหลือไปมากก็เหยียบเบรกทันนั้นไม่มีเบรกเลยมีแต่เหยียบคันเร่งอย่างเดียวถ้ารถเขาก็ไม่ได้ทำเบรกมามีทำมาแต่คันเร่งอันเดียวเหยียบวิ่งไปเป็นคืนที่จะนอนไม่หลับนะคิดมากเราไม่มีสติมันอยู่ที่สติอันเดียวมันก็ไปต่อไม่ได้มันคิดต่อไม่ได้เลยถ้าเรามีสติรู้มันจะหยุดเลยทันทีนะมันก็คิดมาอีกเนี่ยความคิดมันเป็นธรรมชาติของมันหยุดแล้วมันก็เรื่องใหม่ก็ขึ้นมาอีกสมมุติคิดเรื่องนี้มานะพอเรารู้ทันมันดับมันก็คิดเรื่องใหม่อีกมันคิดอย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนมันเป็นธรรมชาติของความคิดนะเราจะไปโทษมันนะนั่นคือเขาทำงานตามธรรมชาติเขาแต่เรามันไม่เข้าใจการทำงานของเขาเราก็ไม่อยากจะให้มันคิดเราไม่เข้าใจการทำงานของเขาถ้าเราเข้าใจกลไกการทำงานของมันแต่ละสิ่งละอย่างนะขันธ์ 5นะทั้งรูปเวทนาสัญญาทั้งวิญญาณถ้าเราเข้าใจการทำงานของเขาแล้วเราก็จะไม่หลงเขาก็ปล่อยให้เขาทำงานทำหน้าที่เขาไปตอนนี้เราไม่เข้าใจเนี่ยเพราะมันเป็นอันเดียวกันหมดมันยังแยกไม่ออกก็หลงไปกับมันหมดเพราะคิดสังขารเนี่ยจะเป็นไปปรุงแต่งกับมันพอมันคิดขึ้นมาก็ไปปรุงไปแต่งกับมันแยกไม่ออกสติไม่ทันนั่นอยู่ที่สติอันเดียวพูดมากก็มากไปเฉยๆแต่สรุปแล้วคือมีสติอันเดียวเพราะนั่นเองคำสอนพุทธเจ้าอยู่ที่สติอันเดียวถ้าเราไม่มีสติก็ดูเอาเป็นไงคนไม่มีสติเป็นเหมือนทุกวันนี้มันก็กิเลสจูงจมูกไปทั้งวันน่ะไม่มีสติคิดอดีตคิดอนาคตไปแล้วก็ทุกข์อยู่นั่นความมีสติมันยั้งเหมือนกันความอยากเรื่องนั้นมันอยากรู้ต่อมันก็ไม่ไปกับมันถ้าเราอยากเหนือมันเราไม่ไปกับมันจะรู้ต่อนะมันเรารู้แล้วมันกิเลสเราบางไหมถ้าเราไปต่อเราหลอดรู้ต่อแล้วกิเลสเราจะลดลงไหมถ้าเรารู้แล้วไม่ลงแล้วเราจะไปทำงานให้มันนะเขาเรียกไปทำงานให้กิเลสไปทำงานรับใช้กิเลสค่าตอบแทนมันคือทุกข์ล้วนๆมันไม่เหมือนเงินเดือนจะทำอยู่ TOT เงี้ยนะแม่เขาสิ้นเดือนเขาจ่ายเงินเดือนมาแต่ทำงานให้กิเลสมันไม่ได้เงินเดือนแล้วมันมีแต่ทุกข์ล้วนๆค่าตอบแทนของมันยิ่งโกรธมากก็ยิ่งทุกข์มากยิ่งเกลียดที่หน้าคนนั้นมากก็ยิ่งทุกข์มากใช่ไหมล่ะเราต้องทำอย่างนี้นะทำให้มันได้น้ำถวายทำให้มันได้ตลอดเวลา